น้อยอาสามาช่วยเล็กๆน้อยๆที่เราจะมาช่วยกันดูแลที่นี่ค่ะแล้วก็ทำกันอย่างมีความสุขค่ะมันก็จะสร้างความรักของประชาชนร่วมกันในประเทศค่ะที่มันจะดีแล้วก็มีความสุขในชีวิตของเราด้วยแล้วก็ทุกท่านร่วมกันในการดูแลกันมันก็จะมีความสุขในชีวิตของเราทั้งในการทำในสิ่งที่เราดีและทั้งในการที่เราจะทำในสิ่งที่เราไม่ดีเพื่อทำในสิ่ง
ครปฐมว่า